ฟนคุณเป็นไหนอะปูวินแฟนคุณใช่แฟนคุณแฟนคุณเป็นไงเอาพอยไงโอ้เขาก็มาแหละ เขาเป็นแฟนคุณอ่ะแฟนคุณไม่ปฏิเสธเลย มึงถามว่าแฟนแล้ว หวานเชียบ แก้มเงินให้ดูได้ไหมอยาก อันนี้ก่อนคุณสองคนหอมแก้มให้ดูก่อนแล้วพวกเราจะหอมแก้มคุณ เอาคุณคิดอะไรกับขับบอลหรือเปล่าแล้วคุณไม่กล้าหอมแก้มนะคุณแล้วคุณคิดอะไรกับเจมส์เปล่าคุณไม่กล้าหอมแก้ม ซื้อเบสให้เขาเนี่ยคุณเนี่ยคิดอะไรกับเขาสัก ฮะ ชอบไหม ใช่ชอบ หมายถึงชอบปอนไหม อยู่ว่าแหละ ขับนะครับผมอันนี้แฟนคนขับไม่ใช่ คุณปอนคุณวินเป็นแฟนกันจริงไหมครับ ว้าย